ลุงมาตามหาร้านเชลชวนชิมในตำนานในยุคแรกๆของท่านหม่อมถนัดศรีกันเลยครับเขาเอามันสมองหมูมาทำเกาเหลาประมาณ20 โลค่ะ20 โลหมูกี่ร้อยตัวหมูเยอะนะคะเป็นร้อยนะคะหมูเป็น100 ตัวใหญ่ขนาดนี้เลยเนื้อน้อยแต่ว่าสุดยอดเลยครับหัวปลาหม้อไฟต้นตำรับในตำนานร้านแรกของเมืองไทยที่ได้เชลชวนชิมบะหมี่ปูสะพานปุ๊บเจ้าเก่าเป็ดย่างเตาถ่านสูตร100 ปีแล้วบอกตรงสมัยก่อนนะเชลชวนชิมเนี่ยไม่ต่างกับมิชลินสมัยนี้เลยครับไปวันนี้ลุยสวัสดีครับตอนนี้ลุงก็อยู่ที่ร้านโจ๊กจักรพรรดิของลุงตอนนี้ลุงอยู่ที่สาขาเมืองทองธานีซึ่งบอกเลยภารกิจของลุงก็เรียกว่าประจำวันน่ะจะต้องมาเทสที่ร้านโจ๊กนี่แหละครับแต่วันนี้สำคัญกว่าลุงจะไปหาของกินที่อร่อยเหมือนเดิมครับอย่างเช่นสมัยนี้นะใครจะกินอะไรนะก็ไถโซเชียลดูเลยที่ไหนอร่อยอะไรมันง่ายๆเลยสมัยก่อนไม่มีโซเชียลรุ่นยุค30 ปีที่แล้วโอ้โหไม่ต้องหาเลยโซเชียลวันหนึ่งใจจดใจจ่อถ้าสายกินนะก็จะรอเสาร์อาทิตย์หนังสือพิมพ์หรือคอลัมน์นะก็จะลงเป็นประจำเลยวันนี้ร้านไหนอร่อยคลิปนี้ร้านไหนอร่อยเช่นเดียวกันเชลชวนชิมก็เป็นคอลัมน์ที่โด่งดังที่สุดในสมัยนั้นเรียกพอลงหนังสือปุ๊บรุ่งเช้าอีกวันร้านแตกเลยซึ่งบอกเลยวัฒนธรรมการรีวิวอาหารบ้านเราก็เริ่มต้นจากท่านผู้นี้แหละครับคือหม่อมถนัดศรีเชลชวนชิมคลิปนี้ลุงเลยจะไปตามล่าหาความอร่อยในยุคแรกๆของเชลชวนชิมครับ5ร้านแรกของเชลชวนชิมแล้วจะเป็นร้านอะไรกันบ้างเดี๋ยวตามลุงไปวันนี้อร่อยเด็ดทุกร้านก่อนไปภารกิจใหญ่นู่นมาเอาภารกิจเล็กๆแต่อร่อยของลุงก่อนนี่ครับโจ๊กปลาของร้านลุงเองอร่อยและกระหล่อน้ำขิงสักแก้วร้อนๆอย่างช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝนเดี๋ยวหนาวอะไรก็ไม่รู้ละลุงก็ได้เจ้าน้ำขิงเนี่ยทุกเช้าเลยซดเข้าไปแล้วโล่งเลยซึ่งเจ้าน้ำขิงจินเจนนี่นะผลิตจากขิงแท้ 100% แล้วตัวที่ลุงดื่มก็คือขิงผงน้ำตาล 0% มันหวานแต่ไม่มีน้ำตาลมันก็ยังหอมอร่อยกลมกล่อมเหมือนเดิมถ้าใครอยากจะสดชื่นขึ้นมานิดหน่อยก็กินแบบตัวเก่าของลุงก็ได้รสยอดนิยมผสมน้ำผึ้งที่มีน้ำผึ้งแท้ธรรมชาติถึง 15%เรียกว่าดื่มความสุขสดชื่นดื่มน้ำขิงต้องดื่มจินเจนเลยครับไปงั้นเดี๋ยวเราไปหาตะลุยเชลชวนชิมยุคแรกๆกันครับโจ๊กจักรพรรดิก็ได้เชลชวนชิมนะครับอย่างเชลชวนชิมนะลุงจะบอกให้เลยว่าสมัยก่อนเนี่ยนะจะมีอิทธิพลต่อร้านอาหารมากเลยฮะสมัยก่อนยังไม่มีสื่อโซเชียลไม่มีสื่ออะไรมากมายเหมือนสมัยนี้นะทุกอย่างจะดูได้จากออฟไลน์คือหนังสือพิมพ์เท่านั้นในตอนนั้นเนี่ยเรียกว่าลุงจะใจจดใจจ่อเลยว่าหม่อมถนัดศรีเนี่ยเจ้าของคอลัมน์เชลชวนชิมเนี่ยจะพาไปกินร้านไหนจะแนะนำร้านไหนพอรู้ปุ๊บโอ้ยตอนนั้นเลยตัดเก็บไว้เลยเชลชวนชิมเนี่ยลงวันศุกร์หรือวันเสาร์ลุงขึ้นวันร้านแตกเหมือนใครรู้ไหมเหมือนลุงตอนนี้ไงลงวันนี้พวกนี้ร้านแตกประมาณแบบนั้นเลยครับแล้วก็เรียกว่าเชลชวนชิมโดยท่านหม่อมถนัดศรีเนี่ยเหมือนเป็นยุคบุกเบิกของวงการรีวิวอาหารบ้านเราเลยจะมาบอกรายละเอียดไปชิมมาแล้วว่าดีแล้วท่านไปชิมไม่ได้ไปชิมหนเดียวนะฮะท่านจะไปบ่อยๆไปหลายๆครั้งพอกินเสร็จอะไรเสร็จปุ๊บมั่นใจแล้วท่านถึงมอบรางวัลเชลชวนชิมให้ครับเอาว่าร้านที่ลุงจะไปเนี่ยนะจะเป็นร้านเชลชวนชิมในยุคแรกๆสมัยวัยเก่าของท่านหม่อมถนัดศรีกันเลยครับไปวันนี้ลุยร้านที่ลุงจะไปตอนนี้นะก็เป็นอีกร้านหนึ่งที่ว่าพลาดไม่ได้เลยสำหรับคลิปนี้คือร้านอะไรรู้ไหมนี่เลยร้านนี้ครับลูกชิ้นมันสมองหมูไทยทำมันเป็นร้านแรกครับที่ได้ป้ายเชลชวนชิมของหม่อมถนัดศรีในสมัยนั้นถือว่าเป็นร้านแรกของการกำเนิดเชลชวนชิมแต่ก่อนได้ลุงก็มากินบ่อยเพราะว่าความเป็นที่ว่าวัตถุดิบของเขาที่ใช้เนี่ยครับเขาใช้สมองหมูเป็นหลักซึ่งสมองหมูเนี่ยบางคนได้ยินชื่อแล้วรู้สึกมันไม่ค่อยถูกปาก
หรืออะไรแล้วแต่สมองหมูเนี่ยมันเป็นเหมือนเป็นอาหารพื้นถิ่นของคนทางเหนือฮะเขาจะไปย่างเขาเรียกว่าแอบอองออยแต่ที่เนี่ยเขาเอามันสมองหมูมาทำเป็นเกาเหลางั้นเดี๋ยวเราดูเราเข้าไปในร้านกันดีกว่าไปวันนี้คุณยายสวัส สวัส ดี ดี ครั ค่ะ บ สวัสดีค่ะ คุณย่าสุจิตสุรนันท์ค่ะ ไอ้อย่างไอ้มันสมองหมูเนี่ยนะอยาก ค่ะ ทราบว่ามันเป็นอาหารของอะไร เป็นอาหารของจีนแค่เขาค่ะสมัยก่อนนี้ก็ไม่มีใครจะรู้จักทานหรอกค่ะ ซื้อมาถู อ๋ ก อ ๆ แล้วก็มาทำกินกันเองในบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันสมองเนี่ยนะอยากจะทราบนี่ร้านคุณยายเนี่ยเป็นร้านแรกไหมหรือร้านเดียวในเมืองไทยไหม เป็นร้านที่สองร้านแรกของเขาขายอย่างแบบต้มยำไงฮะรถเข็นอยู่ตรงเนี้ยค่ะ อ๋อ เขาก็จะเข็นรถเข็นไปขายตามซอยตามบ้านในผู้หญิงคนหนึ่งว่าแพงสมศาสตร์ แต่เขาใช้ชื่อจีนทำถูกไหม ใช่ค่ะแบบต้มยำ แบบต้มยำ ของเขาเป็นแบบต้มยำ จีนทำแต่ทำแบบต้มยำแต่ของเราของคุณยายเนี่ยไทยทำแต่ทำแบบคนจีน แล้วเดี๋ยวนี้ร้านแรกยังอยู่หรือเลิกไปแล้วฮะ เขาเลิกไปแล้วค่ะ อ๋อเลิกไปแล้วนะ เราสามารถพูดได้ไหมว่าตอนเนี้ยในกรุงเทพหรือในเมืองไทยเดี๋ยวมีร้านเดียว ร้านเดียว ถ้ามีข้อมูลผิดพลาดหรือมีใครร้านอื่นยังไงเนี่ยก็แจ้งกันได้แล้วเข้ามาในคอมเมนต์ได้เองคำว่ามันสมองหมูเนี่ยนะเราเอาส่วนไหนส่วนหัวเลยไหม ก็สมองหมูมันก็ต้องอยู่ที่หัว ก้อนหนึ่งก็มีสองคู่สี่ก้อน สมองหมูมันก็ต้องอยู่ที่หัวหมู อยู่ที่หัวอยู่ที่มันเป็นอาหารเก่าแก่ของแท้หรือว่าเราคิดเองฮะ ของเขาทำกินกันในบ้านนะเราก็จะทำขายเราก็ต้องมาพัฒนาทำให้มันดี ต้มตุ๋นไฟอ่อนๆ เสร็จแล้วถึงจะมาใส่หม้อหยนโลนี่ค่ะ แล้วทั้งหมดเนี่ยทางคุณยายเปิดมาตรงนี้กี่ปีแล้ว 60 กว่าปีก็พอแล้วค่ะไม่ต้องเป็นร้อยปีหรอก และตอนนี้มาเข้าเรื่องนิดหนึ่งซึ่งพอทราบประวัติผมว่าที่เนี่ยได้เชลชวนชิม ได้เชลชวนชิม ร้านแรกเลยที่ได้ป้ายเชลชวนชิม ป้ายแรกเลยในเมืองไทยใช่ไหมครับ ใช่ค่ะท่านให้ใครต่อใครเนี่ยมาชิมโดยที่เราไม่รู้จัก คนที่เรารู้จักคนสุดท้ายก็คือคุณเทิงสติเฟื่อง ป้ายแรกเลยยังเก็บอยู่ไหมฮะ ก็นั่นไงคะแฝงอยู่หน้าบ้าน ออกข้างหลังเลยนะฮะ มีอย่างจะทิ้งไปได้ยังไงของสำคัญ อ่าฮะแล้วเข้าไปดูกัน ค่ะเชิญเลยค่ะ ค ลู รั ก บ แปดเชิญท่านไปลูก นี่ฮะที่ลุงบอกว่าเป็นป้ายแรกของเชลชวนชิมนะครับ ซึ่งนี่เนี่ยสัญลักษณ์ของปั๊มเชลชวนชิมก็ยังอยู่ที่นี่เลยนะฮะฟรอนต์ก็เป็นฟรอนต์แบบเก่าโบราณลุงพามาเห็น ตอนนี้เดี๋ยวลุงพาไปกินแล้ว แล้วเราเนี่ยเป็นใครชื่ออะไร ค่ะ สวัสดี ชื่อน้องแพรค่ะ เป็นหลานคุณย่าค่ะ เป็นหลานคุณย่า ใช่ แล้วก็ฝึกวิทยายุทธมาทั้งอย่างเลย ค่ะ กับตัวมันสมองหมูนี่ตรงนี้ใช่ไหมครับ ใช่ค่ะนี่ค่ะนี่ ไหนฮะ อันนี้สมองสดนะคะ โอ้มันสมองหมูเลย อันนี้ตัวหนึ่งค่ะ จะเป็นคู่อย่างนี้ค่ะ ตัวหนึงมีคู่เดียว คู่หนึ่งตัวค่ะ ก็จะมี มีแค่เนี้ย มี โอ้ ค่ะ โหสมองน้อยเลยไม่น่าสมองหมู แล้วอย่างเงี้ยที่เขาเอามานี่เราใช้ได้หมดเลยไหม ก็ต้องเลือกด้วยค่ะ บางทีมันจะซ้อนๆกันมาก็จะแบบเขียวบ้างช้ำบ้าง เพราะว่า ต้องเลื ส อก มองรักษายากนิดนึงค่ะ ต้องแช่เย็นจัด ต้องแค่จัดๆแล้วเราได้มานี่เราทำอะไรต่อ ๆเอาเยื่อสมองออกค่ะลอกออก นี่อย่างเงี้ยมันมีเลือดมาใช่ไหมส ใช่ ดๆนี่แสดงว่าเชือดมาคืนมาเลยใช่ไหม ใช่ค่ะสดมากๆ อันนี้ก็ดูสีค่ะสีมันก็จะเป็นชมพูอ่อนๆอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เนื้อมันก็จะเด้งๆใสๆแล้วก็เราก็จะเลือกเยื่อออกแบบ อ๋ นี้ อ ค่ะ อ๋อเยื่อเลือด เยื่อหุ้มสมองอย่างเงี้ยค่ะอันนี้คือตัวที่ทำให้ขาวนะคะ ได้แล้วตอนนี้เราลอกเลือดออกหมดเลยใช่ไหม ใช่ แล้วเราทำไงต่อต้ม ก็ต้มเลยค่ะ ต้มเลยนะ น้ำใส่เกลือนิดนึงต้มแล้วก็ใส่ลงไปนี่ต้มนานไหม ก็ไม่นานถ้า ไม่นาน ก็ต้องดูให้มันลอย ให้มันลอย แล้วก็ตุ๋นไปอีกสัก ตุ๋น พัก อีก หนึ่ สัก ง พักหนึ่งแล้ววันหนึ่งเราใช้เยอะไหม ประมาณ 20 โลค่ะ 20 โล 20 โลหมูกี่ร้อยตัว หมูเยอะนะคะ เป็นร้อยนะคะ หมูเป็น ตัว ร้อยตัว เทคนิคไม่ได้มีอะไรเยอะแยะ เพียงแต่ต้องใช้ความสดของสมอง คือมาถึงปุ๊บตะกี้ลงมาเห็นแล้วยกลังมาส่งเลยแต่เช้าเขาก็เอามาแช่น้ำไว้นิดนึงลอกเลือดออกเปิดน้ำให้ไฟอ่อนๆต้มลงไปใส่เกลือ นิดนึงแค่นี้เองครับ แต่ร้านนี้ไม่ได้มีทีเด็ดแค่มันสมองหมูเท่านั้น เดี๋ยวมีทีเด็ดทั้งหน้าโต๊ะกันเดี๋ยวเราไปดูหน้าโต๊ะกันครับไป ทีเด็ดอีกอย่างหนึงเขาเลยนี่คือเผือก ใช่ ใช่ไหม ค่ะเรียกลูกชิ้นกรอบ ลูกชิ้นกรอบทำมาจากเผือก ลูกชิ้นปลา
อันนี้ก็คือลูกชิ้นหมู ใช่ค่ะทำจากหัวไชเท้า แล้วก็ลูกชิ้นเต้าหู้ แล้วก็อันนี้ก็คือเป็น หนังปลาทอด หนังปลาทอดกรอบ ทั้งหมดนี่เราทำเองเลย ทำเองทุกอย่างเลย ทำเองทุกอย่างนะฮะ แล้วเด็ดอีกอย่างนี่ตรงนี้เลยครับ บางคนหลาย ๆ ท่านน่ะเห็นแล้วว่ามันคืออะไร มันคือ เพดาน เพดานหมู ใช่ นะฮะ เพดานที่อยู่เหนือลิ้นขึ้นไป แล้วตะกี้แอบถามคุณยายบอกว่า ตัวหนึ่งมีชิ้นเดียว ยิ่งกว่าสมองหมูครับ เป็นอาหารแคะค่ะ เขาก็บอกว่าคนแคะก็คือทานได้ทุกอย่างก็ เป็น คือ อา ทุก หาร ส่วน ข ข อ อง ง คนแคะ ส่วน เขา ของหมู มีธรรมเนียมที่ว่าทานได้ทุกส่วนของหมูฮะซุปที่นี่เป็นซุปเกลือ โดยมีเบสเป็น3เกลือแบบคนไทยที่เขาเรียกว่า3เกลือมันก็มีส่วนผสมของพริกไทยกระเทียม แล้วก็รากผักชีครับ แต่ไม่ใส่ซีอิ๊วใส่เกลือรสชาติออกมาเลยแบบกลมกล่อมธรรมชาติในซุปตัวนี้ครับ ก็ออกมาแล้วเป็นแบบเกาเหลาแต่ที่นี่เพิ่มเติมคือมีมันสมองหมู ซึ่งเขาจะกินแบบเป็นซุปเปล่าๆที่มีเครื่องข้างในแตกต่างกันไป บางที่ก็จะมีไส้หมูกระเพาะเส้นจี๊ดต่างๆนานานะแต่ที่นี่เขามีเพิ่มเติมคือเป็นมันสมองหมู มันสมองหมูตำนานของอาหารไทยที่เชลชวนชิมให้เป็นที่แรกของเมืองไทย แล้วก็คิดว่าเป็นที่เดียวในโลกที่กินแบบนี้ครับ รสชาติของมันคือเป็นเนียนนุ่มเหมือนเต้าหู้ที่ซึมเจ้าตัวน้ำซุปเข้าไป มันมีความรู้สึกมันแปลกแล้วแปลกแบบอร่อย ตัวมันสมองหมูเนี่ยมันเป็นแหล่งโปรตีนชั้นดีของตัวหมูเลยเรียกว่ากินแล้วมีประโยชน์ครับต่างประเทศเนี่ยเขาก็เอามันสมองหมูเนี่ยไปสกัดเป็นแคปซูลเป็นอาหารเสริม ซึ่งมีในราคาที่ไม่ถูกครับอีกอันนึงที่บอกว่าไม่ค่อยมีคนเอาไปทำเพดานหมูนะครับ มันจะรสชาติเหมือนกรุบๆคล้ายๆหนังหมูหนาๆแต่ไม่มีมันกัดเข้าไปกรุบก็อร่อยแบบนี้เลยอร่อยครับร้านนี้เป็นร้านแคะนี่เลยลูกชิ้นหมูที่ใส่ไชเท้าอันนี้ก็เป็นลูกชิ้นกรอบไปทอด แต่ว่าทำด้วยเผือกครับเราร้านนี้ไม่ได้มีดีแค่มันสมองหมูเพดานหมูมีดีแม้ทั้งลูกชิ้นทั้ง5อย่างนี้อร่อยจริงๆครับอร่อยมากตอนลงจำความได้เนี่ยก็จะมีคอลัมน์แนะนำร้านอาหารเนี่ยมีอยู่ไม่กี่คอลัมน์เนี่ยซึ่งเชลชวนชิมของหม่อมถนัดศรีเนี่ยเป็นหนึ่งในคอลัมน์ที่โด่งดังที่สุดในสมัยนั้นพอลงหนังสือปุ๊บคนจะตามไปกินแฮแล้วไปกินแล้วร้านที่ดังไปจนถึงอเมริกาจนมีแอนดรูนะฮะของอเมริกาเนี่ยเพื่อนลงมาจากอเมริกาบอกว่าจะอยากกินร้านเนี่ยดังในแบบอาหารแปลกเขาไม่รู้จักมันสมองหมูแล้วร้านเนี่ยนะบอกเลยในไทยเนี่ยนะการันตีแทบทุกสำนักล่าสุดได้เป็นบิบกูมองของมิชลินปีนี้เลยครับไม่ผิดหวังสมกับการันตีเชลชวนชิมร้านแรกของเขาครับใครอยากที่จะลองเกาเหลาที่พิเศษกว่าเกาเหลาทั่วๆไปหนึ่งเดียวในเมืองไทยมาที่นี่นะครับร้านเกาเหลามันสมองหมูไทยทำแท่งปูทองจอดรถยากนิดนึงไปเดี๋ยวลุงจะตามรอยเชลชวนชิมที่ไหนเดี๋ยวตามไปกันเอาละตอนนี้นะลุงอยู่แถวหัวลำโพงร้านระดับถัดไปที่ลุงจะไปนี่คือมันเป็นร้านเชลชวนชิมในระดับตำนานตั้งจั่วหลีเขาเป็นร้านหัวปลาหม้อไฟร้านแรกในประเทศไทยเลยก็ว่าได้ ซึ่งประวัติเขาจะเป็นยังไงเขาได้เชลชวนชิมตอนไหนเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันว่าเจ๋งไม่เจ๋งแค่ไหนสำหรับร้านหัวปลาหม้อไฟร้านแรกในเมืองไทยครับตามลุงไปดูกันนี่แหละลุงเคยมาถ่ายไว้นานและตอนสมัยก่อนโควิดเดี๋ยวเราแนะนำเป็นทางการใหม่ทีแล้วกันครับเฮียใช้ชื่ออะไรนะค เรี รั ย บ กว่าเฮียนิดก็ได้ ครับ เป็นรุ่นที่ 3 ในการดำเนินการร้านตั้งจั่วหลีแล้วครับ ตั้งจั่วหลีเนี่ยมันเป็นร้านหัวปลาร้านแรกเลยใช่ไหม ใช่ครับ ของเมืองไทยเลยเฮียเป็นร้านแรกเนี่ยเฮียเอาตำรับต้นตำรับมาจากไหนหรือยังไงหรือเฮียคิดกันเองหรือว่ายังไง ก็คือคุณปู่นะครับมาจากสัวเถาก็เลยมีสูตรเป็นอาหารจีนแต้จิ๋ว อาหารอินเตอร์จิ๋ว ครับซึ่งคนจีนเนี่ยจะชอบ
ทานปลา แล้วก็เราได้ปลาส่งฮือเนี่ยซึ่งเหมาะนี่ในการทำหัวปลาหม้อไฟ ส้มฮื้อนี่เป็นภาษาไทยที่เขาเรียกกันว่าปลาจีน ใช่ครับ ถูกไหม เรียกว่าปลา มันเป็นปลาที่จับในเมืองไทยนะ ถูกต้อง แต่เป็น ครับ พันธุ์ส้มฮื้อไอ้คำว่าหม้อไฟเนี่ยเราจะเอาหางเอาตัวอะไรมาเป็นทำไม่ได้เลยทำไมต้องใช้คำว่า หัวปลาหม้อไฟ ครับอย่างหนึ่งนะครับปลาเนี่ยตัวจะค่อนข้างใหญ่ แต่ส่วนที่อร่อย แล้วก็เนื้อมีน้อย แต่ว่าเป็นสุดยอดก็อยู่ตรงหัวมันเนี่ยครับ อ๋อ เหตุผลที่ใช้อย่างนี้ อันนี้นะครับเป็นป้ายตั้งแต่เราเปิดร้านเลยครับ อันนี้คือป้ายเกือบร้อย ตั้งแต่ ปี ต้นครับตั้งแต่ต้นภาพพวกนี้จะเป็นบรรยากาศในการเปิดร้านวันแรก โอ้โห แต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเรามีอยู่ที่ริมคลอง ซึ่งผมก็เกิดไม่ทัน อ๋อ แต่ว่าภาพที่มีการบันทึกไว้ก็คือภาพเนี้ครับ ดูจากภาพนะ ตอนเปิดนี่ไม่ใช่ร้านธรรมดานะสมัยดูนะครับ70 ปีที่แล้วเนี่ยใส่สูตรผูกไทยเก๋ไก๋เรียกว่าหรูหราเลยอะ ถนนยังเป็นดินลูกรังอยู่ 80 ปีที่แล้ว ใครรู้ไหมหน้าถนนเนี่ยเป็นดินลูกรัง ตรงนี้เขาเรียกถนนข้าวหลาม ลุงยังทันนะ สมัยก่อนเนี่ยถัดไปเนี่ยมันมีรถรางวิ่ง ยังได้ขึ้นรถรางไปเคาะกระดิ่งรถรางหน้ารถรางเลยครับคืออันนี้ เป็นลิฟต์ส่งอาหาร อันนี้ใช่ไหมอันนี้ใช่ไหม เป็นอันเดียวกัน ซึ่งเรายังเก็บไว้อยู่จนปัจจุบันนะ มีใครเคยทันไหมที่สมัยก่อนลิฟต์ใช้มือชักอย่างเงี้ยที่เห็นตอนนี้ลุงจะเห็นนี่ก็น่าจะเป็นร้านที่ 2 แล้ว มีอีกร้านหนึ่งอยู่แถวเวิร์กบุรพาวางบุรพามีอีกร้านหนึ่งเหมือนกันเลยอย่างเงี้ยนี่ก็เหมือนกันรุ่นราวคราวเดียวกัน 8-90 ปี ซึ่งบอกเลยว่าร้านเนี่ยนะมันไม่ธรรมดาตั้งแต่แรกแล้วครับคือป้ายรางวัลของเชลชวนชิมในยุคแรกๆในสมัยนั้นเลย ซึ่งลุงบอกแล้วถ้าใครได้เชลชวนชิมในยุคในสมัยนั้นนะถือว่าร้านแตกเลย อันนี้จริงไหมเกิดปรากฏการณ์ไหม คนเยอะมากๆเลย คน ครับ เยอะมากๆเลย ครับ นี่แหละคือเหตุผลที่ว่าลุงทำไมถึงต้องมาล่าเชลชวนชิมในยุคแรกๆ แม้ถ้าเมืองจีนเนี่ยขนาดเขาเป็นต้นตำรับหัวปลาหม้อไฟ เขายังเข้ามาถ่ายทำในร้านนี้กันเลยครับเล่ามาขนาดนี้แล้ว เดี๋ยวไปตามเฮียไปดูในครัวกันเลยไปบรรยากาศก็เป็นครัวที่บอกเลยว่า ร้านจีนที่ใหญ่โตแล้วก็ทันสมัย เรียกว่าไม่แพ้โรงแรมนะฮะโอเค อันนี้คือส้มฮื้อ อันนี้เป็นส่งคือนะครับ อันนี้ไซส์ เป็ กิโลเนี่ย ตัวหนึ่งก็ประมาณ 3-4 กิโลครับ 3-4 กิโลนะเราจะใช้เฉพาะส่วนหัวนี่ใช่ไหม หลักๆก็คือหัวครับแต่ว่าจะมีส่วนผสมของพวกเนื้อท้อง อ่า หรือบางคนก็ทานพวกเครื่องในด้วยครับ มีหนังปลาด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีปรุงเริ่มยังไง ได้ครับ มาโอ้ใหญ่ขนาดนี้เลย ใช่ครับ ต้องไซส์ใหญ่อะครับ ต้องไซส์ใหญ่เลย ครับส่วนที่อร่อยที่สุดก็คืออยู่ตรงนี้นะครับ เนื้อน้อยแต่ว่าสุดยอดเลยครับตรง โอ้ นี้ หน้าตาอย่างนี้เลยนะไอหัวนี่เลย เราก็ต้องสับให้เป็นชิ้นพอประมาณนะครับ เราไม่ได้ใช้เฉพาะหัวเราก็รวมๆมา ใช่ครับ แต่ว่าหัวเป็นจุดเด่นครับ เสร็จแล้วไปทำอะไรต่อ อันนี้จะเป็นสูตรหัวปลาเผือกนะครับ ส่วนใหญ่จะทำในอาหารจีนแล้วใส่ลงไปแล้วจะทำให้หอมกินกับปลาเข้ากันที่สุดนะครับ ครับฟาร์มเก่านี่แค่ออเดอร์ยังหนีบอยู่อย่างนี้เลย สมัยใหม่เขาเสียบอันนี้ยังหนีบอยู่เลยฟาร์มเก่าของเขานี่ครับล้นนี่เลย มันต้องเด็ดที่น้ำแกง ครับ วันหนึงหม้อใหญ่อย่างนี้ ใช้ เลย 2 หม้อใหญ่เลยครับ 2 หม้อใหญ่เลย อันนี้จะเป็นกระดูกสันหลังหมูนะครับ กระดูก แล้วเราก็จะต้องต้มต้องเคี่ยวเป็นเวลา เหรอฮะ จนน้ำแกงหวานโดยธรรมชาติครับเราก็จะมาเติมไข่ปลานะครับตัวเด็ดของเราเลยครับ นี่ใช่ไหมโอ้โหร้านอื่นมีไหมไอไข่ปลาแบบเนี้ย แล้วแต่ฤดูกาลด้วย แล้วแต่เรื่องการ มันจะไม่มีตลอดครับ ไม่มีใช่ไหมไข่ปลานี่เลยขนาดนี้เลยดิไข่ปลานะฮะนี่แล้วนี่คือหอม อันนี้ เจียว เป็นหอมเจียว หอม ครับ เจียวที่เขาไปผัดใส่ในน้ำแกงเพื่อเพิ่มรสชาติอันนี้เลยคือบอกตามตรงเลยถ้าร้านไหนไม่มีกลิ่นอันนี้นะมันรู้สึกมันไม่ครบองค์ประกอบของความเป็นหัวปลาหม้อไฟครับนี่นะครับ หัวปลาหม้อไฟ ต้นตำรับในตำนานร้านแรกของเมืองไทยที่ได้เชลชวนชิมไปเจอกันที่โต๊ะเลย อ่ะมาแล้วอาหารโอ้มาพอดีเลยนี่เลยหัวปลาหม้อไฟในตำนานครับมาบรรเลงกันก่อนเลยเอาอะไรดีน่ากินทุกอย่างเลย อันนี้ก็เป็นสัญลักษณ์เอกลักษณ์ของอาหารจีนแต้จิ๋วเลย ก็เป็นซาชิมิจีนหรือเรียกว่าฮือแซเขาแล่ออกมาด้วย
โรยงาบางๆอย่างนี้เลยแล้วน้ำจิ้มอันนี้ก็เป็นน้ำจิ้มของเขาคือเป็นน้ำจิ้มถั่วน้ำตาลแล้วก็มีใส่น้ำพริกเผาลงไปด้วยครับเครื่องเคียงไม่เหมือนชาวบ้านเขาเดี๋ยวลองดูแล้วเขากินอย่างนี้ใส่เข้าไปปุ๊บนะฮะหอมหวานมากๆแล้วถั่วนี่นะฮะเขาเรียกถั่วตุบตับนะมันจะมีความกรอบมีความเป็นน้ำตาลแล้วบรรทุบละเอียดแล้วใส่ลงไปอีกอย่างหนึงเอกลักษณ์ของอาหารแต้จิ๋วนี่แหละแพะเย็นตรงกลางนี่เป็นเนื้อแฮมนะส่วนแพะคือรอบๆที่เป็นหนังแล้วเขาทำมาเป็นครีมมี่แล้วจิ้มเขาจะจิ้มกับสลัดครับเป็นสลัดน้ำข้นแล้วก็ตัวหน่อไม้กระป๋องแบบนี้เลย กินด้วยกันสับปะรดด้วย ตัวแพะตุ๋นรสชาติมันก็เป็นเอกลักษณ์ตรงกลางนี่เป็นแฮมหมูแช่เย็นมาเสิร์ฟกับเครื่องเคียง แล้วมีน้ำจิ้มคือเป็นน้ำส้มกับข่าป่นบอกเลยว่าลุงไปร้านแต้จิ๋วร้านไหนลุงไม่เคยพลาด2เมนูนี้ครับโอเคอันนี้มาที่พระเอกของงานเลยนี่เลยครับกลิ่นโชยฉุนหอมมาเลยก็เป็นหัวปลาหม้อไฟเนี่ยรอดมาเกรียมเลยแล้วยิ่งส่วนตรงมีไข่ด้วยแล้วส่วนตรงหัวนี่มันนี่นะโอ้โหสุดเยิ้มจริงๆครับซุปนี่เขาจะหอมเทนของความเป็นปลาที่หัวปลาไปทอดกับเปลือกที่ไปทอดบอกตรงๆเลยลุงเนี่ยรู้จักเมนูหัวปลาหม้อไฟก็จากร้านนี้แหละครับแล้วอะไรอีกอย่างรู้ไหมที่ลุงต้องมาเนี่ยลุงยังจำได้ทุกวันเลยลุงเป็นคนชอบกินหมูหันแล้วร้านเนี่ยเขาขายหมูหันเป็นจานสมัยก่อนใช่ไหมอะเริ่มแรกเลยร้านเนี่ยขายหมูหันเป็นจานละ100ยังจำได้เลยใช่ไหมเนี่ยแล้วลุงมาที่ไรผมก็อยากกินหมูหันมาคนเดียวน่ะสมัยนั้นหมูหันตวง 2-3 พันน่ะแพงมากินพวกเอาหัวปลานี่แหละคือร้านที่ลุงมาตอนนี้แต่ตอนนี้เขาไม่ได้ทำหมูหันแล้วมาซดหัวปลาต่อดิพอซดแล้วเนี่ยมันมีกลิ่นอายของความหอมที่หัวปลาเนี่ยไปทอดเผือกไปทอดพอลงใส่น้ำซุปแล้วก็มีตัวหอมเจียวมันจะเพิ่มความเป็นกลิ่นอายของหัวปลาจริงๆครับมื้อนี้ลุงบอกเลยอิ่มอร่อยแล้วก็ระลึกถึงความหลังมาตามตำนานของความเป็นหัวปลาหม้อไฟต้นตำรับในเมืองไทยที่เปิดมาเกือบ100 ปีแล้วเรียกว่าเด็ดจริงๆแล้วอาหารแต้จิ๋วที่นี่ถือว่าเป็นร้านเด่นร้านหนึ่งถ้ามาแล้วไม่ควรพลาดในเมนูต่างๆเหล่านี้ครับร้านนี้คือเป็นร้านเชลชวนชิมที่จุดเด่นของเขาคือหัวปลาหม้อไฟในตำนานอีกร้านนี้นะฮะไม่ได้เป็นที่นิยมของแค่คนไทยอย่างตอนที่ลุงเข้ามาเนี่ย4 โต๊ะเป็นฝรั่งก็2 โต๊ะคนจีน1 โต๊ะแล้วมีคนไทยอีก1 โต๊ะคือลุงนี่แหละครับเรียกว่าเด็ดหรือไม่เด็ดก็คิดเอาละกันตั้งจั่วหลีครับหัวปลาหม้อไฟเจ้าแรกของเมืองไทยมื้อนี้ถือว่าเป็นร้านเด่นของเชลชวนชิมในยุคแรกๆครับเดี๋ยวจะไปร้านไหนตามรอยเชลชวนชิมตามลงมาตอนนี้นะลุงมาอยู่ตรง5 แยกพระพาชัยซึ่งบอกเลยร้านตรง5 แยกพระพาชัยเนี่ยมันมีตำนานอาหารอร่อยหลายร้านมากเลยแต่สำหรับร้านที่ลุงจะมาวันนี้ก็เป็นตำนานอีกร้านหนึ่งของเชลชวนชิมร้านที่ลุงมานี่คือร้านนี้เลยห้องอาหารภูเลิศหรือใช้คำว่าเลาะงาทิ้นเขาเป็นร้านอาหารเก่าแก่เรียกว่าเป็นต้นตำรับของข้าวหน้าไก่ในเมืองไทยเลยเรียกว่าเราไปที่ไหนก็แล้วแต่ทั่วประเทศเลยเขาจะมีเขียนคำว่าข้าวหน้าไก่5 แยกคือร้านนี้แหละครับสวัสดีเจ้ไม่ได้เจอนานสบายดีแล้วเจ้กระเป๋านกหวีดให้ฟังปี๊ดยังอยู่ป่ะอยู่นี่เลยโอเคตอนเนี้ยเรามารู้ได้ยินนกหวีดแล้วเราอยากจะรู้ความหมายของนกหวีดเนี่ยมันเป็นยังไงก็ได้ยินปู่ก็เล่าว่าเวลาหาบไปถึงหน้าโรงพยาบาลกลางเขาตั้งร้านลงไปเขาก็จะเป่านกหวีดลูกค้าก็เข้ามาเลยคือไม่มีอะไรคือสมัยก่อนเนี่ยนะมันไม่มีตะโกนไม่มีอะไรเรียกคนเดินไปไหนเจ๊ก้าวปิ๊ดก็รู้แล้วข้าวหน้าไก่มาเรามาเข้าเรื่องกันตอนที่ขายใหม่ๆเนี่ยเขาเป็นข้าวหาบเล่หรือยังไงใช่หาบเล่หาบเล่เลยหาบแบบไหนหาบแบบเป็น
เป็นไอ้กล่องสี่เหลี่ยมอ่ะแล้วก็ ตู้ไม้เนอะ ตู้ไม้เป็นหม้อแล้วก็ไอ้ข้าวเนี่ยเป็นถ้วยๆอ่ะกบลงไปแล้วก็ราดเลย อ๋อ ก็อย่างที่เจ๊เขาเล่าสั้นๆเนี่ยนะว่าเขาสมัยก่อนเป่านกหวีดปี๊ดแล้วก็หาบขายมาเป็นนานนมตั้งสมัยสงครามโลกแล้ว เอาอย่างนี้ลุงเคยทำประวัติไว้อย่างละเอียดแล้วสำหรับร้านนี้ ย้อนกลับไปดูหลังหรือลุงอาจจะขึ้นลิงก์ไว้ในคอมเมนต์ก็ได้ว่าอยู่ตรงไหน หรือพอมาถึงตรงนี้แล้วเลยนะกลิ่นแบบฟ้าเป็นเอกลักษณ์ของข้าวหน้าไก่โชยไปเลยงั้นเดี๋ยวเจ๊เดี๋ยวเราคุยกันแล้วดูที่หลัง เดี๋ยวตอนนี้หิวแล้ว ใช่ มา เจอยาเขาคือว่า โอเคก็มาเจอนี่ คนตักยังคนเดิมเหมือนเดิม วันนี้หม้อที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย หลายหม้อแล้วค่ะ หลายหม้อแล้วอย่างข้าวหน้าไก่เนี่ยมันเป็นสูตรอะไร ข้าวหน้าไก่ของที่นี่เป็นสูตรจีนกวางตุ้งค่ะ สูตรกวางตุ้ง แล้วอย่างเนี้ยนะข้าวหน้าไก่เนี่ยมันเป็นเอกลักษณ์นี่อะไรคือถึงแบบว่าพอกินแล้วนึกถึงเลยว่านี่คือข้าวหน้าไก่ร้านนี้ ข้าวหน้าไก่ของเราจุดเด่นเราคือตัวแป้ง ตัวแป้ แป้ ง งเราจะไม่จับกันเป็นก้อน แล้วก็ตัวน้ำมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ ละเอียดเหนียวนุ่ม แล้วตัวเนื้อหน้าไก่ก็เวลากินก็ละลายไปในปาก นี่แหละครับคือเอกลักษณ์ของเขาเรียกว่าไปที่ไหนทั่วประเทศมีหมดนะข้าวหน้าไก่5 แยกเลยครับจนสมัยนั้นโด่งดังจนหม่อมถนัดศรีเทลชวนชิมมามอบให้ร้านนี้ ซึ่งผ่านมาประมาณกี่ปีนะ50 ปีไหม 50 กว่าปี 50 ปีครับสำหรับรางวัลเชลชวนชิมในสมัยนั้นเชลชวนชิมมามอบให้เนี่ยเคยเจอหม่อมไหม เคยเจอหม่อมอยู่ เคย หม่อมเคยเล่าให้ฟัง หม่อมเขากินตั้งแต่สมัยเขาอยู่เทพศิรินทร์นะเขาโดดเรียนมากิน แล้วมาเล่าให้ท่านตอนไหนอ่ะ ก็ตอนเขาเป็นเจ้าภาพ โอ้ได้รับเกียรติจากหม่อมเป็นเจ้าภาพงานแต่งของเขาด้วยครับ ก็เลยได้รู้ประวัติ ได้ ว่า รู้ หม่อม ประวั เขา ติ เล่าให้ฟัง เป็นร้านโปรดของหม่อมถนัดศรีอร่อยจนสมัยนั้นหม่อมนะโดดเรียนมากินจากเทพศิรินทร์ข้ามมาตรงนี้ครับโอ้มาเลยหม้อใหม่พอดีก็เนี่ยทำเรื่อยๆทำใหม่ๆเลยนะ ใช่ทำใหม่ ๆ แล้ว เรา ก็ ไม่ได้ อ ทำ อกมขย ค้างไว้ค่ะ นี่เลยครับร้อนๆเลยนี่ข้าวหน้าไก่บะหมี่หน้าไก่นี่ไงงั้นเดี๋ยวเราไปนั่งกินกันที่โต๊ะเลยไปโอเคงั้นขอบคุณมาก ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ได้แล้วตักร้อนๆมาเลยหม้อใหม่ๆวิธีกินลุงเขาไม่เข้าใจนะทำไมต้องใส่จิ๊กโฉวแต่บอกตรงเลยเพราะกินอาหารจีนพวกนี้มันต้องใส่ซอสเปรี้ยวแบบนี้ แล้วมันจะอร่อยชูรสขึ้นมาเยอะเลยครับนี่เลยครับข้าวหน้าไก่ในตำนานที่บอกเลยมีขายมาเกือบ100 ปีแล้วแล้วก็เป็นข้าวหน้าไก่ที่ว่าเป็นเอกลักษณ์ของเขาจริงๆจนแบบว่าทั่วประเทศไทยใครไปเปิดร้านข้าวหน้าไก่ ก็ต้องบอกว่าข้าวหน้าไก่5 แยกครับพาใจตัวแป้งก็เหนียวกำลังดีตัวไก่อย่างที่บอกเลยนุ่มหอมชิ้นกำลังดีกัดเข้าไปแทบจะละลายในปากเลยนี่คือจุดเด่นของร้านเขาครับไปดูในคลิปปากของผมที่ว่าเขาตีแป้งแบบหม้อใหญ่ๆใส่แป้งลงไปตีเพื่อไม่ให้ตัวแป้งมันจับตัวกันแน่นเพื่อให้มันเข้ากันเพราะฉะนั้นขั้นตอนตรงเนี้ยดูค่อนข้างจะต้องมีความชำนาญพอสมควรเลยครับตีช้าหรือตีเร็วไปเนี่ยแป้งมันจะละลายหรือเป็นน้ำหรือตีช้าไปแป้งก็จะเป็นก้อนซึ่งว่าจะเป็นเทคนิคของเขาอีกอย่างหนึงเลยครับแล้วลุงมาเนี่ยลุงไม่เคยกินข้าวอย่างเดียวลุงจะสั่งได้อีกอย่างเลยรู้ไหมอะไรตูดไก่เหล้าแดงไม่มีร้านไหนนะครับที่ทำแบบเป็นเรื่องเป็นราวแบบนี้เลยในเมนูเขามีเขียนนะตูดไก่ผัดกะเพราตูดไก่น้ำแดงตูดไก่ผัดนู่นผัดนี่อันนี้ก็คือตูดไก่เหล้าแดงแล้วลุงมาที่ไรผมชอบกินมากร้านนี้เป็นกลิ่นรสเหล้าแดงแบบโบราณจีนฝรั่งประมาณอย่างนั้นแล้วอร่อยจริงๆครับทั้งที่ร้านนี้เป็นร้านอาหารจานเดียวแต่เขาก็มีกับข้าวให้เลือกหลายอย่างอย่างเช่นจานเนี้ยเป็นร้านอาหารบอกเลยว่าเก่าแก่มากเก่าแก่ถึงเขาบอกว่าเป็นอีกเมนูหนึ่งที่ท่านหม่อมถนัดศรีเนี่ยโดดโรงเรียนเทพศิรินทร์เพื่อมากินเจ้าจานนี้ครับเป็นเนื้อน้ำมันหอยเนื้อน้ำมันหอยที่นี่เขาไม่ได้แบบผัดแบบเนื้อนิ่มเขาเอาเนื้อไปทอดก่อนแล้วพอทอดก่อนมันจะมีความกรุบพอสมควรแล้วก็ผัดเป็นสไตล์น้ำมันหอยแบบจีนแบบนี้ว่าอร่อยครับข้าวหน้าไก่เขาไม่ได้กินเฉพาะที่เป็นข้าวอันนี้เป็นบะหมี่นะฮะเป็นบะหมี่หน้าไก่น้ำราดเดียวกับตัวข้าวไก่เป็นตัวเดียวกันแต่เปลี่ยนจากข้าวมาเป็นบะหมี่แล้วลุงชอบอีกอย่างที่นี่คือเขามีโกยซีหมี่ด้วยแต่โกยซีหมี่นี่เป็นไก่หน่อไม้เป็นโกยซีหมี่แบบจีนนะฮะเขาไม่ได้เอาน้ำหน้าไก่มาทำเป็นโกยซีหมี่แบบนี้เลยครับ
บอกเลยว่าอร่อยมากมันเป็นรสเฉพาะตัวของเขาจริงๆครับสำหรับร้านนี้ แล้วเนี่ยหากินได้ยากแต่นี่อะไรรู้ไหมข้าวเหนียวนะฮะอันนี้เป็นข้าวเหนียวนะฮะชื่อเมนูเขาคือข้าวเหนียวหมูแดงซึ่งสมัยก่อนนะมันอยู่ร้านหนึ่งหนูกินแล้วอร่อยมากเขาจะอยู่ตรงแถวเฉลิมบุรีคนขายก็คือค่อนข้างมีอายุมากขายจนแบบว่าไม่ไหวแล้วก็เลยเลิกไปข้าวเหนียวหมูแดงเขาไม่ได้ราดนะเขาจะไปราดน้ำของเขาคือเป็นน้ำซีอิ๊วดำแบบนี้นะครับแล้วก็มีตับแก้วด้วยตับแก้วเนี่ยเป็นคล้ายๆตับของฮ่องกงเขาจะเอาตับแล้วก็เอามันหมูยัดไปข้างในแล้วมีกลิ่นเหมือนกับเป็นพวกกุนเชียงฮ่องกงอะไรนะครับแต่เป็นตับฮ่องกงรสชาติมันเป็นเอกลักษณ์ชอบเลยไม่ชอบก็เหม็นเลยน้ำเตี๋ยวนี่คือหวานเค็มนะทานกับข้าวเหนียวแบบนี้ถ้าใครไม่เคยกินอยากให้มาลองสักครั้งก่อนที่จะสูญหายไปกับเมนูข้าวเหนียวหมูแดงหากินยากครับข้าวหน้าไก่เนี่ยมีทั่วไปครับทุกจังหวัดแล้วก็ทุกจังหวัดส่วนมากจะเขียนว่าข้าวหน้าไก่5แยกพระพาชัยแต่อันนี้คือออริจินัลต้นตำรับครับร้านเขาหาไม่ยากอยู่ตรงบริเวณ5แยกพระพาชัยเลยแต่ที่จอดรถค่อนข้างยากแต่ลุงจะจอดที่วัดพระพาชัยหรือวัดเทพศิรินทร์แล้วเดินมานิดเดียวภัตตาคารภูเลิศเลาะนาทินข้าวหน้าไก่5แยกพับพาชัยครับงั้นเดี๋ยวลุงขอกินต่ออีกหน่อยแล้วเดี๋ยวไปต่อที่ร้านอีกรอแล้วเต็มคาบเลยต้องนี่เลยมันเป็นตัวช่วยย่อยของลุงจริงๆครับสมัยก่อนเนี่ยยุ่งยากแต่จะกินได้เพียงพ่อแม่ต้องไปเอาขิงมาล้างมาทุบแล้วมาต้มกินใส่น้ำกันสดๆเลยแบบนั้นน่ะแต่เดี๋ยวนี้มันสบายฉีกซองเทได้เลยเป็นน้ำขิง 100% เหมือนกันชงร้อนก็ได้เย็นก็ดีกินได้ทันทีอย่างลุงออกมาข้างนอกเนี้ยลุงก็จิบเย็นๆใส่น้ำแข็งสดชื่นติดรถมาอย่างนี้ทุกครั้งก็เป็นอย่างนี้ครับเข้าไปสะดวกซื้อเซเว่นห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปมีหมดแล้วการน้ำขิงอินเจนนี่แหละเขาเป็นต้นตำรับขิงแท้ 100% ซึ่งคัดเฉพาะขิงแก่สดชั้นดีเลยละเรียกว่าอร่อยสบายท้องจบทุกมื้อด้วยน้ำขิงอินเจนไปต่อลุยได้แล้วหายอืดแล้วตอนนี้ลุงก็มาโผล่นี่แหละครับแถวอิสรภาพนั่ง MRT ออกมานี่คือสถานีอิสรภาพครับแล้วโผล่ขึ้นมานี่เจอนี่เลยครับซอยอิสรภาพ 23 ลุงมาตามหาร้านเชลชวนชิมในตำนานที่บอกเลยแต่ก่อนเนี่ยเขาจะโด่งดังอยู่แถวสะพานพุทธจนชื่อว่าบะหมี่ปูสะพานพุทธพอเราเข้าซอยอิสรภาพ 23 มาเข้ามานิดเดียวดูแล้วเหมือนเป็นร้านลึกลับเพราะจะไม่เห็นร้านเลยถ้าไม่มีป้ายแต่เป็นยังไงครับจุดเด่นของร้านเขาเลยดีครับบะหมี่ปูสะพานปุ๊บกวางตุ้งเจ้าเก่าพอไหมครับเป็นป้ายเก่ารุ่นแรกๆของหม่อมถนัดศรีเชลชวนชิมอย่างที่ลุงตามหาบ้านเราเนี่ยมีบะหมี่เรียกว่าแตกต่างกันมากมายกับหลายที่อย่างมีบะหมี่หมูแดงบะหมี่หมูกรอบแต่นี่คือบะหมี่ปูในเมืองไทยเนี่ยมีไม่กี่แห่งเรียกว่าหากินได้ยากพอสมควรร้านนี้เป็นอีกร้านหนึ่งที่เป็นบะหมี่ปูที่มาจากสะพานพุทธแล้วตอนนี้เขาย้ายมาอยู่ตรงอิสรภาพซอย 23 สไตล์ลุงบอกอยู่แล้วเข้ามาบุกถึงแจ้งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดู โอเคได้ไงลุงเข้ามาแล้วหวัดดีแจ้เรียกว่าอะไรดี เรียกเจ๊เล็กก็ได้ เจ๊ ค่ะ เล็กนะอันนี้เป็นบะหมี่ปูสะพานพุทธถูกต้องไหมตอนเดิมเนี่ยสมัยก่อนใช่อยู่ตรงเชิงสะพานพุทธตรงนั้นไหม มีตลาดมืดค่ะ อยู่ข้างในตลาด ซึ่งบางคนไม่เข้าใจว่าตลาดมืดคืออะไร สมัยก่อนเขาจะขายพระถูกต้องไหม ไม่ เป็น สมัยก่อน เป็ตลาดะไร ขายอาหารค่ะ ขายอาหารใช่ไหม มีทุกอย่าง มีลาบ มีขนม มัน อาหาร เป็นขายอาหารทั้งหมด อาหารทั้งหมด แล้วทำไม ลย เขาถึงเรียกตลาดมืดอ่ะ เขาขายตอนกลางคืนเลยค่ะ อ๋อขาย ตี 4 โมงเย็น ตีสองตีสามแบบเนี้ย ลุงยังทันด้วย ตรงนั้นน่ะนอกจากบะหมี่ปูสะพานพุทธดังแล้วนะ ยังมีอีกร้านหนึ่งร้านหมูแดง ข้าวหมูแดงใช่ เนี่ย ค่ะ ร้านนั้น ข้ ก็ วหมู ดัง แ ที่สุดเลย แต่บะหมี่ปูสะพานพุทธเนี่ยมันเป็นเหมือนเอกลักษณ์ของตลาดไปแล้วใช่ไหมฮะ มันดูถูกกับหอยทอดค่ะ กับหอยทอดใจเย็น ใช่ค่ะ ใช่ไหมบะหมี่ปูเนี่ยนะ มันยังไงมันขายมาตั้งนานแค่ไหน ตั้งแต่อากงตั้งแต่เป็นถาดค่ะ
ค่ะ กี่ปีต ก่อ อน น ที่จะแบบว่าเขามาเปิดตลาดแล้วก็ไปตั้งในก็เขามาจากเมืองจีน มาจากบางจีนรุ่นแรกเลย แล้วก็หาบขายอย่างเงี้ย แล้วก็บะหมี่บะหมี่อะไรแกก็ทำเอง ส บะห มัย มี่ รุ่น ทำเอง แรก ปู ทำเอง แกะเอง ปูแกะเอง ใบตองเอาใบตองกล้วยมาตัดเอง เท่ากับสูตรเนี่ยนะ สรุปเลยตกทอดมานี่เป็น100 ปีเลยไหมจนถึงตอนนี้ตั้งแต่รุ่นอากง พูดถึงสูตรนะเปลี่ยนไปหมดแล้ว ตั้งแต่วัตถุดิบก็เปลี่ยนหมดแล้ว สูตรเปลี่ยนไปหมดแล้ว บะหมี่ก็คือก็ไม่ได้ทำเอง แล้วเมื่อก่อนนี่เขาต้มไก่ก็ไม่ได้ใช้แบบนั้นแล้ว คือปรับไปตามยุคส วัต มัย ถุดิบหาไม่มี แล้วตอนนี้มาที่การปรุงเนี่ยเขาจะทำทีบะหมี่อย่างนี้เลย แล้วก็ใส่ ใส่กระเทียมค่ะ ใส่กระเทียมเนี่ยโอ้กระเทียมน่ากินมากซีอิ๊ว แล้วก็คลุก แล้วคลุกเลย แล้วก็แบ่งเป็นห่อ แบ่งเป็นห่อขาย แต่ตอนนี้ไม่ได้มีแค่ปูอย่างเดียวเนาะ ใส่หมูแดงค่ะ เป็น ใส่หมูแดงด้วย แล้วหมูแดงนี่เป็นในแนวหมูย่างหรือหมูอบเนี่ย หมูอบค่ะ หากินยากได้หมูอบอะเพราะสมัยเนี้ยมันจะเป็นหมูย่างไปซะส่วนมากใช่ไหมนี่ขนาดอยู่ตรงนี้ยังได้กลิ่นหอมเลยฮะ แล้วปูล่ะ เป็นก้ามอ่อน เป็น ที่ ปู ไม่ กล้ามอ่อน แต่ ใช่ไหม ถ้าเกิดมันเป็นก้ามแข็งเราก็จะแกะก้างมันออก สมัยอากงเป็นปูยังไง ก็เป็นปูทะเลเป็นตัวๆแล้วเขาก็ต้ม แล้วเขาก็นั่งแกะเอง มันก็จะมีทั้งเนื้ออกขาวๆมีทั้งขา มีทั้งก้ามทุกอย่างแล้วก้ามเราก็ขายราคาก้าม ในนี้เราเห็นบะหมี่เห็นปูแล้วงั้นเจ๊ขอบะหมี่ปูให้ผมสักที่หนึ่งเอาเป็นแห้งมา เอาบะหมี่ปูมาลองกินกันดูตอนนี้ก็มาแล้วบะหมี่ปูในตำนานครับ นี่เลยลุงสั่งเน้นๆก้ามปูอ่อนกับหมูอบ แล้วก็สั่งเกี๊ยวมาอีกอย่างนี่ครับ เป็นเกี๊ยวสไตล์กวางตุ้งชามนี้ขายอยู่ 60 บาท แต่ลุงอยากกินปูเพิ่มอีก 20 เป็นชามนี้ 80 บาทครับบะหมี่เขาจะหอมเพราะอะไรนะเพราะพอเขาลวกเสร็จมาปุ๊บเขาจะไปคลุกกับน้ำมันกระเทียมคลุกซีอิ๊วคลุกไว้พร้อมทีเดียวเลยงั้นแทบไม่ต้องปรุงรสอะไรเลย อร่อยมากครับแล้วปูนี่ครับเขาเป็นใช้ก้ามปูอ่อนนะเอาจริงนะก้ามปูอ่อนมันก็ไม่ได้ต่างไปกับไอ้ก้ามปูใหญ่ๆแพงๆแบบนั้นเลยกับราคาแบบนี้ฮะลุงก็ถือว่าอร่อยแล้วก็โอเคเลยมาลองกินตัวหมูอบเขาเขาอบได้ดีรสชาติต่างกับตัวเป็นหมูแดงใดๆทั้งสิ้นของจะหอมนวลเหมือนจานโบราณขึ้นมาเลยมีของความขึ้นมามันเพอร์เฟกต์มากเลยขนาดซุปอย่างอร่อยเขาเจียวกระเทียมได้ดีมากกระเทียมเจียวแบบเนี้ยมันช่วยเพิ่มทั้งกลิ่นของบะหมี่กลิ่นของน้ำซุปทุกๆอย่างเรียกว่าเพราะกระเทียมเจียวอันนี้เลยครับความรู้สึกของลุงนะฮะแล้วเขาก็บอกว่าส่วนมากเดี๋ยวนี้กินบะหมี่แห้งกันแล้วก็เสิร์ฟด้วยน้ำซุปอีกถ้วยหนึ่งเด็ดเลยอย่างร้านเนี้ยมีเงินไม่ถึงร้อยเป็นบะหมี่ปูทะเลได้อะไม่ต้องกินทั้งแพงปูนะแต่ไม่ถึงร้อยตามนี้อย่างที่ลุงบอกนะ60 บาทเพิ่มปูอีก 20 เป็น 80 เท่านั้นเองครับใครคิดถึงบะหมี่ปูแบบเก่าแก่อย่างเงี้ยมาได้เลยร้านนี้บะหมี่ปูสะพานพุทธกวางตุ้งเจ้าเก่าอยู่ตรงซอยอิสรภาพ 23 ปากซอยนี่เลยครับหาไม่ยากหรือมา MRT อิสรภาพเจอเลยอย่างที่บอกนะลุงมาตามล่าหาเชลชวนชิมยุคแรกก็คือร้านนี้แล้วบอกตรงสมัยก่อนนะเชลชวนชิมเนี่ยไม่ต่างกับมิชลินสมัยนี้เลยครับถือว่าเด็ดทุกร้านป้ายเชลชวนชิมก็ไม่ได้กันง่ายๆนะครับร้านต่อไปลุงจะไปเชลชวนชิมที่ไหนเดี๋ยวตามลงไปเลยร้านต่อไปที่ลุงจะไปนี่นะก็เป็นร้านในตำนานอีกร้านหนึ่งซึ่งเป็นร้านเรียกว่า1 ใน 5ของท่านหม่อมถนัดศรีที่ชอบร้านนี้ครับเป็นร้านคู่บ้านคู่เมืองของตลาดนางเลิ้งเลยส่วนความเป็นมาของตลาดนางเลิ้งเนี่ยนะเขาเป็นตลาดบกที่แรกของกรุงเทพมหานครเลยเพราะสมัยก่อนเนี่ยบ้านเราเนี่ยจะสัญจรไปทางไหนทางน้ำทั้งนั้นเลยมันก็เลยเป็นแบบตลาดน้ำนู่นนี่แต่นางเลิ้งเนี่ยเป็นตลาดบกร้านที่ลุงจะไปนี่เขาอยู่ตรงข้ามตลาดนางเลิ้งเลยครับจิ๊บจีซึ่งสังเกตง่ายมากจะอยู่ตรงข้ามกับตลาดนางเลิ้งนี่พอดีเลยครับแล้วมาดูเป็ดย่างเนี่ยซึ่งปกติเป็ดย่างที่เราคุ้นเคยมันจะออกเป็นสีแดงแต่นี่เป็นเป็ดย่างที่แบบย่างเกรียมเนี่ยจะมีสีของความเป็นเรียกว่าย่างเลยไม่ใช่อบแบบนั้นนะฮะส่วนความเป็นมายังไงเดี๋ยวตะกี้ลุงนัทอาเจ้เจ้าของร้านไว้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันครับขออ
อนุญาตนั่งคุยกับเจ๊เลยครับ จ้า โอ สวัส เค ดีจ้ะ งั้นเดี๋ยวให้เจ๊แนะนำตัวเลย นิตยา พิทยา แล้วร้านนี้ที่เปิดมานี่นานนม นา แค่ น ไหนแล้ว โอ้ยตั้งสมัยโก่งก็100 กว่าปีค่ะ 100 กว่าปีนะ นี่ก็80ไปนะคะ ที่จีบ100 กว่าปีอาเจ๊นี่80 แล้ว ค่ะ แล้วตอนเปิดเนี่ยมันเป็นร้านอย่างนี้เลยไหม ไม่ค่ะหาขายค่ะตาม ตามบ้าน นางเริง ตาม นางเริง ร้านเดิมทีเดียวก็ขายอยู่ย่านนางเริงแต่ไม่ได้เป็นร้าน ไม่เป็นร้าน แล้วกงนี่เป็นยังไงเป็นแบบจีนที่แบบ พวกตุ้งค่ะ เป็นจีนกวางตุ้ง ค่ะ ที่อพยพมาตั้งแต่รุ่นมาอยู่เมืองไทยรุ่น ค่ะค่ะ แล้วกงเนี่ยเอาสูตรมาจากเมืองจีนไหม คงมา สูตรมาจากเมืองจีน ค่ะ ตอนนั้นสมัยนั้นพอรู้ไหมเขาใช้เป็ดอะไร เป็ดไทย เป็ดไทยมันจะอร่อยเดี๋ยวนี้เป็ดไทยตอนนี้ไม่ได้แล้วเหนียว ตอนนี้ก็เป็นเป็ด เป็ดเชอรี่อะไร เชอรี่ เป็ดกรอบ แล้วร้านเนี่ยนะเป็นร้านหนึ่งที่ท่านหม่อมถนัดสิต้องมาบ่อยๆท่านมาท่านชอบกินอะไร ชอบทานเป็ดทานหมูกรอบไส้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเป็ดของเราเนี่ยมีทีเด็ดอะไร ก็ย่างใช้เตาถ่าน มันจะต่างกับอบเพราะอะไรเพราะอบเนี่ยมันจะอบอวน แล้วมันจะทำให้แบบสุกแต่ว่าถ้าเอามาย่างมันจะมีความหอมของไม้ด้วยถูกต้องไหมแต่กี้เล่ายังไม่เห็นความน่ากินของเป็ดเดี๋ยวเราไปดูกันว่า ค่ะ ความน่ากินของเป็ดเป็นยังไง ค่ะ นี่เลยเป็ดจะเห็นไหมฮะคือเขาจะสีไม่สม่ำเสมอ เพราะเขาใช้วิธีย่าง ย่าง ไม่ได้อบ ค่ะ ถ้าอบสีมันจะเท่ากันทุกตัว อันนี้คือย่างเนี่ยฮะมันเลยมีความเกรียมความนั่นไม่สม่ำเสมอกันนะแต่มีความหอมแน่นอนเด็ดจริงๆครับ แล้วใช้เวลาย่างตัวหนึ่งนานไหม ไม่นานค่ะ ไม่นาน ประมาณ ตัวละครึ่งชั่วโมง กว่า โดยประมาณ ค่ะ แล้วที่นี่ส่วนไหนขายดีที่สุด ตูดเป็ด ตูดเป็ดโอ้โหยบอกแล้วว่าลุงไม่ได้ชอบคนเดียว ใครๆก็ชอบตูดเป็ดแล้วที่นี่เด็ดอีกอย่างหนึ่งคือเป็นไส้ ไส้เป็ด เป็นไส้เป็ดเป็นคล้ายๆเป็นไส้แก้วนี่ฮะ ไส้แก้วค่ะ ไส้แก้วเป็ดนะ แล้วก็เด็ดหลายอย่างเลยเนี่ยมีหมูแดงหมูกรอบน่ากินมากๆ ทุกอย่างใช้ย่างหมด ย่างหมด ไม่มีอบนะฮะ ไม่มี โอเคงั้นเดี๋ยวไม่รบกวนเพราะเขาตอนนี้เขายุ่งมากเปิดร้านปุ๊บก็ยุ่งเลย เดี๋ยวเราไปรอกินแล้วกัน ได้แล้วครับเป็ดย่างเตาถ่านสูตร100 ปีของจิ๊บกี่ความน่ากินของเขาคือเขาย่างด้วยเตาถ่าน 100% โดยไม่ได้เอาไปอบ เพราะฉะนั้นสีสันของเนื้อเป็ดจะแตกต่างกับเป็ดย่างรุ่นใหม่ในสไตล์กวางตุ้งนี่เขาจะแยกน้ำกันมาอย่างนี้เลยราดมานี่มันก็มีความเค็มนัวเข้าเนื้อกลิ่นหอมของถ่านชัดเจนมากหนังเขาจะมีความหอมแบบธรรมชาติ เป็นความหอมที่ใช้ถ่านในการย่างไม่ได้ใช้ไม้หรือฟืนเหมือนแบบเมืองนอกเขาที่เป็นไม้ดิ้นจีอะไรไม่ใช่เป็นไม้ถ่านเลยฮะส่วนเนื้อจะนุ่มนะฮะเพราะเขาใช้เป็นเป็ดเชอรี่น้ำจิ้มจะแบบบ้านๆโบราณเลยคือเป็นซีอิ๊วดำพริกนี่แหละครับ เป็ดย่างสไตล์นี้เขาไม่ได้มีรสหวานของเป็ดย่างรุ่นใหม่ซึ่งจะมีกลิ่นของเครื่องเทศสมุนไพรหวานๆหอมๆนะครับแต่นี่เน้นจากกลิ่นของถ่านย่างจริงๆครับร้านเนี่ยเขายังเด่นในเรื่องเมนูย่างทั้งหลายหรือเรียนศัพท์สมัยหน่อยก็คือเป็นเมนูบาร์บีคิวนี่แหละครับเป็ดย่างหมูแดงย่างแล้วก็เป็นหมูกรอบย่าง แต่ลุงก็ไม่ประหลาดใจเลย ว่าเมนูนี้ทำไมขายดีแล้วหมดก่อนรู้ไหมครับเมนูอะไรชนชาติไหนก็ไม่กินเท่าชนชาติไทยคือตัวตูดเป็ด ถ้าใครหลงเข้ามาในวงการก้นเป็ดก้นไก่แล้วจะหลงรักเหมือนลุงซึ่งบอกเลยนะนี่ตูดเป็ดนี่นะไม่ใช่ลุงล้อเล่นนะฮะไม่จองไม่ได้กินขนาดตะกี้ลุงมาตะกี้ยังมีคนเข้ามาขอสั่งจอง แล้วพอคนที่สองที่สามมาบอกหมดแล้ว อยากลองแบบลุงแล้วสิเพราะมันมีดีแค่เป็ดเจ้าอันนี้คือหมูกรอบลูกหมูกรอบของเขาที่เขาเป็นหมูกรอบแบบย่างนั้นพอเป็นหมูกรอบแบบย่างเนี่ยนะหนังเขาจะไม่แตกพองจะกรุบหนังบางขนาดนี้แต่ความกรอบของเขาเนี่ยกรุบจริงๆบอกเลยเดี๋ยวนี้ร้านรุ่นใหม่เขาจะไปพองแบบหนาซึ่งเขาเอาไปทอด แต่อันนี้เอามาย่างคิดเอาแล้วกันย่างกรอบลิ้นน้ำมันออกขนาดนี้อร่อยเด็ดจริงๆ
ร้านนี้เป็นเป็ดย่างสไตล์โบราณที่ไม่ได้ใส่สีแต่งกลิ่นใดๆทั้งสิ้นความสีสันของเป็ดความกรอบความหอมถึงได้มีความรู้สึกว่ามีแต่กลิ่นของเตาถ่านติดจมูกขึ้นมาเลยครับไม่งั้นไม่เป็นร้านในใจ1 ใน 5ของท่านหม่อมถนัดศรีเชลชวนชิมครับพิกัดร้านนี้ไม่ยากตรงข้ามตลาดนางเลิ้งเลยจอดรถได้วันธรรมดาทุกวันตั้งแต่น่าจะ9 หรือ 10 โมงเนี่ยจนถึงบ่าย 3 โมงจอดหน้าร้านริมถนนได้เลยเสียค่าจอดคันละ20 บาทเป็นยังไงบ้างล่ะเชลชวนชิมที่ลุงพาไปทริปเนี่ยแต่ละร้านเก่าๆทั้งนั้นเลยสมกับที่ได้รับรางวัลเป็น5 ร้านรุ่นแรกของเชลชวนชิมก็เรียกว่าเล่นเอาอิ่มตื้อเลยอะแต่ช่วงเนี้ยฝนฟ้าอากาศเปลี่ยนแปลงอย่าลืมดูแลสุขภาพแบบลุงอ่ะง่ายๆเลยลุงจิบน้ำขิงกินเจนแล้วถ้าแบบว่าใครนะสนใจในแบบลุงนะไปหาซื้อได้เลยที่ห้างสรรพสินค้าแล้วก็ร้านค้าชั้นนำทั่วไปหรือช่องทางออนไลน์เนี่ยลุงลงไว้ให้เนี่ยนะติดต่อซื้อไปได้เลยครับเรียกว่าดื่มความสุขสดชื่นต้องดื่มน้ำขิงกินเจนนะครับก็เอาว่าคลิปนี้จบอร่อยด้วยความสมบูรณ์ตำนานร้านเชลชวนชิมมาช่วยลุงกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามลุงแล้วก็พาไปกินอร่อยกันต่อไปแล้วกันคลิปนี้ก็จบแล้วครับบ๊ายบาย